สวัสดีครับมาพบพ่อกันคือเก่าครับผมกับช่องอีสานพัถิ่นเจนจิชาแนลครับผมมือนี้ตำครับพี่น้องบริตำนานแล้วตำเองแซ่บเองคือเก่าครับยวกในคุกอะไรครับผมลวกผักบุ้งใส่ลวกปลาหมึกใส่ลวกหอยใส่รวมครับมาแซ่บๆดูกันครับพี่น้องครับตำป่ารวมตั้งซื้อเองได้ตำป่ารวม จะแซ่บบ่แซ่บด้วยครับแซ่บเบิดปีแล้วครับตำเองแซ่บเองครับมาลุยครับไว้ตำเองนานแล้วใส่มือได้มาจากแซ่บพี่น้องเลยตำเองเลยเนาะก็แซ่บแล้วปลาหมึกครับซื้อมาแต่แมคโครถุงหนึ่งปูซื้อเอาถุงละ10 บาทมาตำใส่ใส่ข้าวหอยครับหอยเชอรี่หมูย่อก็ใส่ครับครับแซ่บกูก่อนหมูยอกุ้งก็มีนะครับเขาเจ้าเห็นไว้เป็นชุดนะเขาก็ซื้อมาตำเองอย่างแซ่บประเภทตำเนี่ยผมหมักหวานนำนะครับผมใส่แต่ตำหุ่นน้ำตาล
พักอันนี้เผ็ดแล้วพี่น้องกินปุ๊บนี่เผ็ดเลยล่ะประกันหินควันมาพริกแห้งหอยขาต้องป้องเป็นเรื่องด่างเลยจับมือเขาผมไม่ได้ตามเพชรไปไหนครับมันเลยบดแดงใบบัวฝากกดติดตามให้เด้อครับเป็นกำลังใจให้นะครับ มันจะเบิ่งกับอุดเบิ่งให้นะครับสะใจMm-hmm.